ลับมาพบกับ Kiss Cooking อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้จะชวนมาทำซูชิง่ายๆ น่ารักแถมยังอร่อยด้วย ไปดูวิธีทำซูชิหมี่พร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเริ่มกันที่ตักข้าวญี่ปุ่นหุงสุกวางบนสาหร่ายค่ะ เกลี่ยให้ข้าวเต็มทั่วแผ่นสาหร่ายเลยนะ เสร็จแล้วก็วางไส้กรอกค่ะ ทีนี้ก็ม้วนได้เลย กดบีบให้แน่นนิดนึงนะคะ เวลาหั่นออกมาจะได้ไม่แตก พอม้วนเสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปตัดเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้ค่ะ สาหร่ายค่ะใช้ถั่วแระญี่ปุ่น ใครชอบหน้าตาแบบไหนนะคะ ก็ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เราก็ได้ซูชิน่ารักไว้รับประทานด้วยฝีมือตัวเองแล้ว ครั้งหน้า Kiss Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากอีกนะคะ น้องๆอย่าลืมกด Subscribe Kiss Kitchen เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งอัปเดตคลิปกันด้วยนะคะ